ลับมาเรียนกันต่อค่ะในคลิปนี้อาจารย์จะสอนสร้างแผนภาพลักษณะของแผนภูมิแท่งนะคะเป็นแผนภูมิแบบแนวตั้งค่ะแนวนอนแล้วก็แผนภูมิแบบเรียงต่อกันนะคะหรือที่เรียกว่า stack bar ค่ะโดยจะมีคำถามที่น่าสนใจคือจำนวนเงินที่ขายไอศกรีมได้ทั้งหมดในแต่ละวันนะคะเป็นเท่าไหร่และอาจารย์จะใช้ stack bar ค่ะจำแนกสัดส่วนจำนวนเงินของแต่ละรสชาติออกมาค่ะ อาจารย์ก็จะมาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ไว้ว่า horizontal bar นะอาจารย์กด enter นะคะทีนี้อาจารย์จะเริ่มสร้างนะคะ horizontal bar นะคะโดยดูว่าจำนวนเงินรวมที่ขายไอศกรีมได้ในแต่ละวันเนาะในแต่ละวันนะคะอาจารย์ก็เอาวันนะคะ day เนาะแต่ละวันนะเอา day ดึงขึ้นมาก่อนนะคะในแต่ละวันนะคะเอามาตั้งนะคะเริ่มจากวันมีวันไหนบ้างคะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนาะอาจารย์จะดูซิว่าจำนวนเงินนะคะทั้งหมดนะก็คือ total sale นะคะอาจารย์ก็ดึงขึ้นมานะคะเอาไว้ถ้าเราต้องการให้เห็นในลักษณะของhorizontal bar นะคะเราต้องดึง total sale นะคะขึ้นมาไว้ที่คำว่า column นะคะเพื่อที่จะให้แสดงข้อมูลนะคะในแนวนะคะยาวนะอันนี้ก็จะได้เป็นhorizontal bar นะคะขึ้นมาอาจารย์ขอขยายกราฟนะคะลงมานิดนึงก่อนนะคะหลังจากอาจารย์ได้ horizontal bar แล้วนะคะอาจารย์อยากเรียงลำดับนะจากมากไปน้อยนะคะอาจารย์สามารถมาชี้ตรงนี้นะคะที่คำว่า day ตรงนี้นะมันจะขึ้นเป็น A ถึง Z ตรงนี้นะคะเพื่อที่จะให้มันช่วยซอร์ตนะคะข้อมูลนะให้เรานะคะจากเรียงตามลำดับตัวอักษรนะคะหรือเราสามารถที่จะกดคลิกเข้ามานะคะว่าจะให้เรียงตามอัลฟาเบตนะคะหรือเรียงตามฟิลนะคะได้หมดเลยนะหากเราเรียงตามฟิลนะคะเราก็บอกว่าฟิลไหนล่ะเราอยากให้เรียงตามค่าจำนวนเงินทั้งหมดนะคะมันก็จะช่วยเรียงจากค่าจำนวนเงินที่มากนะคะไปหาน้อยได้นะอยู่ที่หากนักศึกษานะต้องการสมมุตินะคะนักศึกษาต้องการเป็นค่าเฉลี่ยนะคะไม่ใช่จำนวนเงินทั้งหมดนะนักศึกษาสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะนักศึกษาเอาเมาส์นะคะมาคลิกบริเวณสามเหลี่ยมตรงนี้นะแล้วก็ไปที่คำว่า measure ค่ะหลังจากไปที่คำว่า measure แล้วนักศึกษาสามารถเลือกการคำนวณที่ต้องการได้อยากให้เป็นจำนวนทั้งหมดนะคะหรือจะเป็นค่าเฉลี่ยดีนะคะหรือจะเป็นค่ามัธยฐานคะหรือว่าจะเป็นจำนวนความถี่คะหรือว่า count distance นะคะ count distance คือนับจำนวนโดยที่ไม่นับตัวซ้ำนะคะถ้าเขาเนี่ยนับทั้งหมดแม้จะมีตัวซ้ำก็ตามนะหรือเราจะเอาเป็นค่าต่ำสุดดีนะคะของข้อมูลหรือจะเป็น maximum นะคะ percentile นะคะ SD นะว่าเหรียญได้หมดนะคะหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะถ้านักศึกษาอยากเอาเป็น average นักศึกษาก็คลิก average ค่ะเป็นค่าเฉลี่ยของแต่ละวันนะคะอาจารย์ขอเอาเป็นจำนวนเงินทั้งหมดตามที่อาจารย์ตั้งคำถามไว้กลายมาเป็น sum นะอาจารย์ก็จะได้เงินจำนวนทั้งหมดนะคะในแต่ละวันนะคะเรียงจากมากไปน้อยนะคะดังนี้เสร็จแล้วค่ะนักศึกษาอย่าลืมนะคะเปลี่ยนชื่อนะคะของแผนภาพที่เราสร้างนะอาจารย์จะเปลี่ยนชื่อเป็นแผนภาพแสดงจำนวนเงินทั้งหมดที่ขายไอศกรีมได้ในแต่ละวันแล้วก็คลิก
โอเคนะคะอาจารย์เขียนเรียบร้อยนะนักศึกษาสามารถที่จะเลือกคลิกขวานะคะแล้วก็เลือก Duplicate นะเพื่อที่จะทำต่อเนื่องจากแผนภาพเดิมที่เราได้ทำไว้แล้วนะคะแค่เปลี่ยนในส่วนของรูปแบบนำเสนอนะแต่ว่าขั้นแรกอาจารย์ขอเปลี่ยนชื่อเพื่อไม่ให้สับสนนะคะสามารถที่จะเปลี่ยนนะคะจากคอลัมน์นะคะที่เขียนเป็น sum total sale นะคะ row เป็น day นะคะตรงนี้สลับกันเลยนะคะให้ day ขึ้นไปอยู่ที่คอลัมน์นะคะแล้วก็ sum total sale นะคะลงมาอยู่ด้านล่างนะอาจารย์ลองสลับให้ดูนะคะอาจารย์สลับนี้ก่อนนะคะแล้วก็ day ขึ้นไปอยู่ด้านบนนะคะมันก็จะสามารถเปลี่ยนมาเป็น vertical bar ได้เลยนะคะหากนักศึกษานะอยากรู้ว่าทั้งหมดเนี่ยค่ะมันเป็นค่าตัวเลขเท่าไหร่นะคะในแต่ละวันนะเราอาจจะดึงในส่วนของคำว่า total sale ตรงนี้นะคะมาใส่ในส่วนของตัว T นะคะที่เขียนว่า label ตรงนี้ไว้นะคะมันก็จะเขียนเป็นค่าจำนวนเงินทั้งหมดนะคะ copy vertical bar ไปนะเพื่อที่เราบอกว่าเราต้องการดูจำนวนเงินทั้งหมดที่ขายไอศกรีมได้ในแต่ละวันนะคะจำแนกองค์ประกอบตามรสชาติถูกไหมคะดังนั้นเราต้องเอารสชาตินะ flavor นะคะมาใส่นะคะให้เป็น2สีนะตอนนี้มันมีสีเดียวในแผนภูมิแท่งเราใส่อีกสักสีหนึ่งนะคะเป็นเราใส่สีแบบนี้นะคะมันก็จะแยกตัวแผนภูมิแท่งของเราที่มีสีเดียวตะกี้ใช่ไหมคะเป็นสีตามกลุ่มนะคะของตัวแปรย่อยนะช็อกโกแลตนะคะคอโคนัทนะสตรอเบอรี่แล้วก็วานิลานะในส่วนของสีตรงนี้นักศึกษาสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะนักศึกษาดับเบิลคลิกขึ้นมานะคะมันก็จะให้เราเลือกนะสมมติว่าช็อกโกแลตนะคะอาจารย์ต้องการเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะคะอาจารย์ก็คลิกที่ช็อกโกแลตก่อนนะคะคลิกเสร็จอาจารย์ก็มาเลือกสีค่ะมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลให้เราเห็นไหมคะอาจารย์ก็คลิกโอเคค่ะเรามาดูภาพกันสิคะชื่อแผนภาพตะกี้นะคะเราไม่สามารถใช้ชื่อแผนภาพเดิมได้ถูกไหมคะเพราะเรามีการแยกองค์ประกอบตามรสชาติด้วยนะคะอาจารย์ขอแก้นะคะคลิกขวานะคะหรือว่าดับเบิลคลิกก็ได้นะแล้วก็แก้ไขนะแผนภาพแสดงจำนวนเงินทั้งหมดที่ขายไอศกรีมได้ในแต่ละวันจำแนกนะคะจำแนกตามรสชาตินะอาจารย์เสร็จเรียบร้อยนะคะในกราฟนี้เป็นแบบอาจารย์ขอเปลี่ยนชื่อตรงนี้ด้วยเป็นสแต็กบาร์นะคะอาจารย์คลิก enter ตอนนี้เราได้3กราฟแล้วนะคะ horizontal bar vertical bar stack bar นะคะก่อนจบคลิปนะคะอาจารย์มีชาเลนจ์ให้น้องๆลองทำค่ะให้น้องๆนะคะลองฝึกสร้าง bullet bar ด้วยตนเองค่ะโดยอาจารย์มีคำใบ้เป็นคำตอบด้านซ้ายมือนี้นะคะใครทำได้นะคะอาจารย์ยกนิ้วให้เลยค่ะ